โอเควันนี้เราจะมาสอนทำเรือมอเตอร์ไซค์อะไรไม่รู้ดูโมเดลคร่าวๆก่อนนี่ก็จะเป็นโมเดลคร่าวๆขั้นแรกวางเสาใช้บล็อกอะไรก็ได้วางต่อมาจะใช้เป็นไทเทเนียมแล้วก็ใช้ของตลับเมตรได้แล้วเราก็ยืดออกมายืดเท่าไหร่ก็ได้วางสองเสาตรงนี้แล้วเอาสปริงวางไว้แบบนี้แล้วเอาสปริงอันนึงวางไว้แบบนี้แล้วก็เอาบล็อกนีออนมาหรือบล็อกไม้ก็ได้หรือบล็อกอะไรที่มันออกเบาๆเดี๋ยวนะลืมวางแม่เหล็กอยู่ในแบบเป็นโชว์บล็อกด้วยต้องทำใหม่ทำเหมือนเดิมสปริงไม่นะวางสปริงแล้วก็สปริงตรงนี้อีกอันนึงแม่เหล็กใช้บล็อกอะไรก็ได้แต่เราจะใช้เป็นนีออนบล็อกต้องใช้บล็อกที่เบาๆวางทับเลยต่อไปต้องใช้เก้าอี้ยานวางไว้ตรงนี้มาลองเทสกันเปิดแม่เหล็กลบเสาด้านล่างออกเสาด้านล่างจะทำเป็นบล็อกเนยก็ได้ลืมไปโอเคก็จะเป็นแบบนี้ว้าวทำง่ายๆงบประมาณก็ 5,000 กว่าเกือบ 4-5,000ใหม่นะมันก็เร็วเกินไปโอเควันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้และอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สร้างเรือและเจอกันใหม่บ๊ายบาย